โทมัส อัลวา เอดิสันเคยกล่าวไว้ว่าความสำเร็จที่เขาได้รับนั้น 10% เกิดจากแรงบันดาลใจและอีก 90% มาจากความทุ่มเทด้วยหยาดเหงื่อแรงกายโทมัส อัลวา เอดิสันเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1847 ที่เมืองมิลานมณฑลรัฐโอไฮโอประเทศสหรัฐอเมริกาเอดิสันได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาขณะที่มีอายุ 8 ปี ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆในโบสถ์มีนักเรียนเพียง 48 คน มีครูเพียง 2 คนเท่านั้น ก็คือมิสเตอร์และมิสซิสแองเกิลแต่ด้วยความที่เอดิสันมีนิสัยสนใจในสิ่งรอบตัวไม่ใช่เนื้อหาในตำรา สิ่งที่เขาสนใจถามครูจึงไม่ใช่เรื่องที่ครูสอนแต่ว่าเป็นเรื่องนอกตำรามิสเตอร์และมิสซิสแองเกิลจึงมักเรียกเขาว่าเป็นเด็กที่หัวขี้เลื่อยและเมื่อมารดาของเอดิสันทราบเรื่องจึงไปพูดคุยกับคุณครูที่โรงเรียนซึ่งหลังจากการพูดคุยเอดิสันก็ต้องออกจากโรงเรียนโดยมารดาของเขาจะเป็นผู้สอนเอดิสันด้วยตัวเองหลังจากเข้าโรงเรียนได้เพียง 3 เดือนเท่านั้นโทมัส เอดิสันชื่นชอบหนังสือนอกเวลาเล่มหนึ่งซึ่งมีภาพและเนื้อหาในการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ผู้อ่านสามารถทดลองเองได้เขามีความสนใจที่จะทำการทดลองในหนังสือในปีคริสตศักราช 1857 พ่อและแม่ของเขาจึงสร้างห้องใต้ดินเพื่อให้เอดิสันได้ทำการทดลองต่างๆในหนังสือและเขาก็ได้ทำการทดลองมากมายในห้องใต้ดินนั้นโดยในปีคริสตศักราช 1859 เอดิสันได้ทำงานหารายได้พิเศษโดยการขายลูกอมและหนังสือพิมพ์บนรถไฟโทมัส เอดิสันเคยถูกให้ออกจากโรงเรียนเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดังนั้นครอบครัวของเขาจึงต้องนำเอดิสันไปเลี้ยงดูเองและปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองในช่วงอายุ 12 ปีเขาทำงานเป็นเด็กเดินข่าวของรถไฟครั้งหนึ่งเอดิสันทดลองเคมีซึ่งทำให้เกิดเสียงระเบิดแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จนเขากลายเป็นคนหูหนวกโดยสาเหตุของการหูหนวกก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าเกิดขึ้นจากอะไรบางแห่งก็บอกว่าเขาถูกตบจนทำให้หูหนวกและบางแห่งก็ว่าเกิดเสียงระเบิดสนั่นทำให้เอดิสันกลายเป็นคนหูหนวกแต่ตามที่เอดิสันเคยกล่าวไว้การที่เขาหูพิการเกิดจากการที่เขาถลายลงไปใต้ท้องรถไฟจนเกือบจะถูกล้อทับซึ่งได้มีคนช่วยเหลือเขาไว้โดยจับหูเขาดึงขึ้นมาบนรถแม่ของเอดิสันได้เป็นผู้สอนหนังสือและเขาก็ยอมเรียนรู้ด้วยตัวเองกำลังใจจากแม่ทำให้เอดิสันอ่านหนังสือมากขึ้นและเขาก็สนุกสนานกับการทดลองในสิ่งต่างๆโดยการทดลองต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาได้อ่านมาจากหนังสือความอยากรู้ความอยากเห็นทำให้เขาได้ทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมายแม้กระทั่งการทดลองหลายครั้งจะมีความผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้ผลแต่แม่ก็คือผู้ที่พูดให้กำลังใจแก่เอดิสันอยู่เสมอแม่ของเอดิสันปลูกฝังให้เขามีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานซึ่งเอดิสันมองเห็นความผิดพลาดเป็นบทเรียนมากกว่าที่จะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาท้อถอยครั้งหนึ่งผู้ช่วยของเอดิสันกล่าวกับเขาว่าเราทำการทดลองมา700 ครั้งแล้วแต่เราก็ยังไม่มีคำตอบเราล้มเหลวเสียแล้วแต่ว่าเอดิสันกลับตอบว่าเปล่าหรอกเรายังไม่ล้มเหลวเรารู้มากกว่าใครๆในโลกนี้ในเรื่องนี้และเรายังรู้อีกว่ามี700 วิธีที่ไม่ควรทำอย่าเรียกว่าความผิดพลาดแต่ให้เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งความสำเร็จที่เขาได้รับนั้น 10% เกิดจากแรงบันดาลใจและอีก 90% มาจากความทุ่มเทด้วยหยาดเหงื่อแรงกายความล้มเหลวหลายๆอย่างในชีวิตเป็นเพราะว่าคนเราไม่ตระหนักว่าพวกเขาอยู่ใกล้ความสำเร็จแค่ไหนตอนที่เขายอมแพ้มีนักข่าวคนหนึ่งเคยถามเอดิสันว่ากว่าที่จะสามารถผลิตหลอดไฟได้เขาต้องใช้ความพยายามลองผิดลองถูกมากกว่า700 ครั้งคุณไม่รู้สึกท้อและรู้สึกล้มเหลวบ้างหรือเอดิสันได้ตอบว่าไม่ครับผมไม่รู้สึกท้อแท้และล้มเหลวเพราะว่าผมได้เรียนรู้แล้วว่าการทดลองกว่า700 ครั้งนั้นมันผิดพลาดเพราะอะไรแล้วก็รู้อีกว่ามี700 วิธีที่ไม่ใช่ผมก็แค่หาวิธีผลิตหลอดไฟต่อจากนั้นเองครับ